บนโลกใบนี้ต่างมีเรื่องราวเป็นปริศนาลึกลับอยู่มากมายซึ่งในอดีตบางเรื่องราวก็ได้รับการไขปริศนาในขณะเดียวกันบางเรื่องราวก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้แต่โลกของเรานั้นมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายแขนงในขณะเดียวกันโลกก็พัฒนาขึ้นทำให้มนุษย์เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้นการพยายามปลดล็อกปริศนาต่างๆจึงปรากฏให้ได้เห็นให้ได้รับรู้กันมากขึ้นอย่างวันนี้ที่อับดุลได้รวบรวม7เรื่องราวปริศนาคาใจของผู้คนบนโลกที่ได้รับการไขปริศนาล่าสุดมาฝากกันครับส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรบ้างนั้นตามอับดุลไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับงานดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำ3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงานโรงแรมหรือเรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. ค้นพบต้นกำเนิดของรูปปั้นวีนัสแห่งวินเลนดอร์ฟวีนัสแห่งวินเลนดอร์ฟหรือนักวิชาการบางคนก็เรียกว่าผู้หญิงแห่งวินเลนดอร์ฟเป็นรูปปั้นขนาดเล็กมีอายุเกือบ 30,000 ปีบนใบหน้าไม่มีรายละเอียดใดๆแต่มีลักษณะเด่นของความเป็นหญิงสาวที่สมบูรณ์อวบเกินสัดส่วนซึ่งเชื่อกันว่ามีไว้สำหรับเป็นเครื่องรางถูกค้นพบเมื่อปี 1908 ในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำดานูบในหมู่บ้านวินเลนดอร์ฟประเทศออสเตรียซึ่งรูปปั้นวีนัสจิ๋วสูง 11 เซนติเมตรชิ้นนี้ได้กลายเป็นปริศนาถึงต้นกำเนิดมายาวนานจนกระทั่งมีงานวิจัยชิ้นใหม่เผยแพร่เมื่อไม่นานมานี้โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวียนนาซึ่งร่วมกับพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในกรุงเวียนนาได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาลงในวารสาร Scientific Report หลังจากที่ได้วิจัยรูปปั้นวีนัสด้วยการเอ็กซเรย์แบบไมโครคอมพิวต์โทโมกราฟีและพบว่าวัสดุที่ใช้ทำรูปปั้นนั้นเป็นหินปูนมีรูพรุนซึ่งพบว่ามีลักษณะที่ตรงกันกับหินในบริเวณทะเลสาบกาดาทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีโดยทีมนักวิจัยคาดว่าชาวดราเวเทียนซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์รูปปั้นชิ้นนี้ได้ออกเดินทางพร้อมนำรูปปั้นจิ๋วติดตัวมาเสมือนกับการพกเครื่องรางจนทำให้รูปปั้นดังกล่าวถูกค้นพบในจุดปัจจุบันที่ประเทศออสเตรียมากไปกว่านั้นทีมนักวิจัยยังพบเศษเปลือกหอยในรูปปั้นซึ่งตรวจสอบแล้วพบว่ามีอายุย้อนกลับไปได้ถึงยุคจูราสสิกอีกด้วย 2. นักโบราณคดีค้นพบแหล่งที่มาบางส่วนของหินที่ใช้สร้าง Stonehenge Stonehenge ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางทุ่งบนที่ราบซอลบรีอันกว้างใหญ่ทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษเป็นกลุ่มของแท่งหินขนาดยักษ์112ก้อนตั้งเรียงรายกันในลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมซ้อนกัน3วงแท่งหินถูกวางเรียงกันในหลายรูปแบบทั้งนอนระนาบเดียวกับพื้นบางอันก็ตั้งขึ้นแถมบางอันก็ยังถูกวางซ้อนกันในตำแหน่งด้านบนอีกด้วยนักโบราณคดีเชื่อว่ากลุ่มกองหินที่มีอายุต่างกันในแต่ละก้อนนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณหลายพันปีก่อนคริสตกาลจากการคำนวณหาอายุโดยใช้วิธีตรวจวิเคราะห์คาร์บอนกัมมันตรังสีได้ประมาณว่าหินก้อนแรกถูกวางตั้งแต่เมื่อประมาณ 2,000 ถึง 1,300 ปีก่อนคริสตกาลและมีปริศนาที่น่าสงสัยกันมานานว่าหินเหล่านี้มาจากไหนซึ่งข้อมูลล่าสุดเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาจากทีมวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยคอลเลจลอนดอนในอังกฤษได้ไขปริศนาว่าหินบางก้อนใน Stonehenge ที่เป็นหินสีฟ้าเทาหรือที่เรียกกันว่าหินบลูสโตนเดิมทีเคยเป็นหินจากกองหินวงกลมของอนุสาวรีย์ซึ่งจัดว่าเก่าแก่ที่สุดในสหราชอาณาจักรที่มีชื่อว่าวอนมอนตั้งอยู่ในแคว้นเวลส์ซึ่งลักษณะของอนุสาวรีย์หินนี้ก็มีคูน้ำล้อมรอบแบบเดียวกันกับ Stonehenge และจุดที่ตั้งแนวของหินก็ล้วนมีความสัมพันธ์กับแนวการเคลื่อนของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และกลุ่มดาวเช่นกันนอกจากนี้นักวิจัยยังพบอีกว่าขนาดหินบลูสโตนอย่างน้อย1ก้อนที่ Stonehenge นั้นมีขนาดเท่ากับขนาดของหลุมหินหลุมหนึ่งที่พบในวงกลมหินวอลมอนซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ชาวเวลส์โบราณได้อพยพออกจากพื้นที่เดิมจึงทำการรื้อถอนหินจากอนุสาวรีย์วงกลมมาด้วยจากนั้นก็นำมาสร้างเป็น Stonehenge บนที่ราบซอลบรีในเวลาต่อมา 3. ทำไมสถาปัตยกรรมโรมันไม่มีร่องรอยผุพังสิ่งปลูกสร้างของชาวโรมันอาทิวิหารแพนธีออนโคลอสเซียมหรือสะพานส่งน้ำที่ตั้งตระหง่านมานานนับหลายพันปีเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ชวนให้เกิดคำถามว่าชาวโรมันสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือสถาปัตยกรรมโรมันที่ซับซ้อนและคงอยู่ได้อย่างไรตลอดมาโดยแทบจะไม่มีร่องรอยผุพังเลยซึ่งล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบส่วนผสมลึกลับที่ช่วยไขปริศนาดังกล่าว
โดยทีมนักวิจัยจากสหรัฐอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์ได้ทำการวิเคราะห์ตัวอย่างคอนกรีตอายุ 2,000 ปีของกำแพงเมืองโบราณสถานเมืองพริวนัมทางตอนกลางของอิตาลีซึ่งมีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกันกับคอนกรีตที่ใช้สร้างสถาปัตยกรรมในจักรวรรดิโรมันพวกเขาพบว่าในคอนกรีตโรมันนั้นจะมีก้อนขาวๆที่เรียกว่าแลมครัสซึ่งก่อนหน้านี้ก้อนขาวๆนี้ถูกมองข้ามว่าเป็นแค่วัตถุดิบคุณภาพต่ำหรือการผสมวัสดุก่อสร้างที่ผิดพลาดเท่านั้นแต่สำหรับการศึกษาเพิ่มเติมล่าสุดนั้นกลับทำให้พบว่าลามครัสนั้นสามารถละลายไปในรอยแตกและตกผลึกใหม่ได้หลังจากการสัมผัสกับน้ำเรียกได้ว่านี่เป็นตัวช่วยสมานรอยแตกร้าวที่เกิดจากสภาพดินฟ้าอากาศก่อนที่รอยจะขยายตัวแตกร้าวมากขึ้นนั่นเอง 4. เผยความลับวิธีทำมัมมี่อียิปต์ถึงแม้จะมีการศึกษาเกี่ยวกับการทำมัมมี่มาอย่างยาวนานแต่ก่อนหน้านี้นักวิจัยก็ทำได้เพียงแค่คาดเดาส่วนผสมในการใช้ทำมัมมี่จากที่กล่าวถึงในตำราโบราณเท่านั้นจนเมื่อไม่นานมานี้ทีมนักวิจัยเข้าใกล้การไขความลับของการทำมัมมี่อียิปต์โบราณไปอีกขั้นหลังจากนำคราบสารอินทรีย์ที่ติดอยู่ในภาชนะโบราณซึ่งส่วนใหญ่เป็นหม้อและไหจำนวน31ใบที่ขุดพบจากห้องทำศพใต้ดินของสุสานเมืองซักคาราใกล้กรุงไคโรของอียิปต์เมื่อปี 2016และได้ตรวจพบว่าส่วนผสมบางอย่างนั้นนำเข้าจากแดนไกลแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยผลการศึกษาข้างต้นตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature ฉบับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2023 ที่ผ่านมาว่าผลวิเคราะห์พบว่าสารอินทรีย์ที่ก้นหม้อไหโบราณอายุกว่า 2,700 ปีตรวจพบส่วนประกอบในการใช้ทำมัมมี่เพื่อลดกลิ่นและคงสภาพศพประกอบไปด้วยส่วนผสมหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากพืชเช่นสนจูนิเปอร์สนไซเปรสสนซีดาไปจนถึงยางไม้ของต้นเต็งหรือต้นจิกซึ่งพบในประเทศอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเรซินจากต้นพิทาชิโอและนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสิ่งที่ชาวอียิปต์โบราณเรียกว่าแอนติลหรือที่ก่อนหน้านี้มักแปลเป็นภาษาอังกฤษว่าเมอร์ที่หมายถึงทูบหอมหรือยางไม้หอมนั้นแท้จริงแล้วเป็นส่วนผสมของไขมันสัตว์กับน้ำมันสนหลากชนิดนอกจากนี้ทีมวิจัยยังพบด้วยว่ามีการเจาะจงใช้สารอินทรีย์บางอย่างกับอวัยวะแต่ละส่วนโดยเฉพาะตัวอย่างเช่นยางไม้จากต้นพิทาชิโอและน้ำมันละหุงจะสงวนไว้ใช้กับส่วนศีรษะของศพเท่านั้น 5. มัมมี่ที่เก่าแก่ที่สุดไม่ได้อยู่ในภูมิภาคของทะเลทรายอีกต่อไปขณะที่ขั้นตอนการทำมัมมี่ที่ซับซ้อนนั้นถูกนำมาใช้ในอียิปต์โบราณเมื่อ 4,500 ปีก่อนและพบหลักฐานการทำมัมมี่อื่นในยุโรปเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลรวมถึงมัมมี่ชินโชโรในทะเลทรายอัตากามาของชิลีที่เคยคาดว่าเก่าแก่ที่สุดคือมีอายุประมาณ 7,000 ปีแต่ล่าสุดเมื่อต้นปี 2022 ที่ผ่านมาทีมนักโบราณคดีจากโปรตุเกสและสวีเดนเผยว่าได้ค้นพบหลักฐานการทำมัมมี่ของคนยุคหินกลางเมื่อราว 8,000 ปีก่อนในสุสานโบราณของหุบเขาซาดูทางตอนใต้ของโปรตุเกสโดยร่องรอยดังกล่าวอยู่ในภาพถ่ายโครงกระดูกที่นักสำรวจผู้หนึ่งบันทึกไว้เมื่อ 60 ปีก่อนผลจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายโครงกระดูกทำให้ทราบได้ว่าศพเหล่านั้นเคยผ่านกระบวนการทำมัมมี่ให้ร่างแห้งและเล็กลงก่อนทำพิธีฝังซึ่งถือได้ว่าการทำมัมมี่ที่พบทางตอนใต้ของโปรตุเกสนี้เก่าแก่ที่สุดในโลกยิ่งกว่าการทำมัมมี่ของอียิปต์หรือของชนเผ่าโบราณในทะเลทรายอัตากามาของชิลีหลายพันปี 6. ไขปริศนาวงกลมนางฟ้า Fairy Circles ในนามิเบียปรากฏการณ์ประหลาดวงกลมปริศนาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่กี่เมตรนับแสนล้านจุดบนพื้นหญ้าที่เกิดขึ้นในพื้นที่กึ่งทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายบริเวณทะเลทรายนามิบประเทศนามิเบียซึ่งในตำนานของคนท้องถิ่นเชื่อกันว่ามันเป็นรอยเท้าของเทพเจ้าบางกลุ่มก็เชื่อว่าเกิดขึ้นเพราะมีจานบินจากต่างดาวลงจอดในตอนกลางคืนทั้งนี้เมื่อ9 ปีก่อนมีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยฮัมบูร์กเยอรมนีได้วิเคราะห์ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากปลวกทรายแต่ทั้งนี้ล่าสุดนักวิจัยมีหลักฐานที่สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าปลวกนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้เพราะที่รากของต้นหญ้าไม่มีวี่แววของสัตว์กัดแทะเลย
มื่อไม่นานมานี้จากการศึกษาและทดลองของนักนิเวศวิทยาจากมหาวิทยาลัยเกิดทิงเงินในเยอรมนีได้คลี่คลายปริศนาแล้วว่าการเกิดวงกลมนางฟ้านั้นเกิดจากการที่หญ้าจัดระเบียบตัวเองเป็นวงกลมเพื่อจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากปริมาณน้ำฝนที่ไม่เพียงพอโดยรากของต้นหญ้ารอบๆวงกลมจะทำการดูดน้ำจากด้านในวงกลมซึ่งกักเก็บไว้ในช่วงที่ฝนตกมาหล่อเลี้ยงต้นนักนิเวศวิทยาชี้ว่าวงแหวนนางฟ้าเป็นตัวอย่างของการกักเก็บน้ำสำหรับพืชในแถบนี้และทฤษฎีใหม่นี้ยังช่วยอธิบายถึงวิธีที่พืชปรับตัวเข้ากับระบบนิเวศอันแห้งแล้ง 7. บรรพบุรุษไก่บ้านที่เลี้ยงกันทั่วโลกมีต้นกำเนิดในประเทศไทยที่ผ่านมามีงานวิจัยหลายฉบับที่เผยข้อค้นพบเกี่ยวกับบรรพบุรุษของไก่บ้านว่ามีต้นกำเนิดจากไก่ป่าสีแดงที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนถูกนำมาเลี้ยงและพัฒนาสายพันธุ์จนกลายมาเป็นไก่บ้านที่ผู้คนทั่วโลกเลี้ยงกันอย่างทุกวันนี้แต่งานวิจัยล่าสุดของทีมนักโบราณคดีในยุโรปซึ่งได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสาร PNAS เมื่อมิถุนายนพุทธศักราช 2565 มีการเปิดเผยข้อมูลจากนักโบราณคดีว่าพบหลักฐานใหม่จากการขุดพบที่แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดซึ่งมีผลวิจัยบ่งชี้ว่ามนุษย์นั้นเลี้ยงไก่บ้านแห่งแรกที่ประเทศไทยเราในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อประมาณ 3,600 ปีมาแล้วที่บ้านโนนวัดจังหวัดนครราชสีมาและทั้งหมดเป็นเพียงตัวอย่างของปริศนาโลกที่ถูกไขล่าสุดแต่ทั้งนี้ก็ยังไม่อาจจะสรุปแบบฟันธงลงไปได้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเพราะตราบใดที่โลกเรายังหมุนโลกวิทยาศาสตร์พัฒนาก้าวไปข้างหน้าเราก็อาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนกระจ่างมากยิ่งขึ้นกว่าวันนี้ครับ